สวัสดีค่ะวันนี้ช่องฟุตฮิลวาไรตี้นำเสนอเมนูหมูผัดวุ้นเส้นและกะหล่ำปลีอุปกรณ์ก็ประกอบด้วยหัวหอมกระเทียมพริกหยวกวุ้นเส้นกะหล่ำปลีและก็หมูสดหลังจากนั้นนำแต่ละอย่างมาหั่นเตรียมไว้หั่นชิ้นเล็กใหญ่แล้วแต่ชอบนะคะส่วนวุ้นเส้นเรานำกรรไกรมาตัดให้เป็นท่อนสั้นๆเพื่อที่จะสะดวกในการรับประทานวุ้นเส้นที่เราใช้วุ้นเส้นสดนะคะถ้าสมมติว่าไม่มีวุ้นเส้นสดเราก็นำวุ้นเส้นแห้งไปแช่น้ำให้อ่อนนุ่มแล้วก็นำมาตัดก่อนที่จะนำไปใช้กระเทียมวันนี้เราใช้กระเทียมโทน2 หัวมาทุบแล้วเราก็แกะเปลือกออกเอาแต่เนื้อกระเทียมมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อให้มีกลิ่นหอมหลังจากนั้นนำกระทะตั้งไฟให้ร้อนใส่น้ำมันมะกอก 1-2 ช้อนชาเราก็ใส่หัวหอมกระเทียมที่เราเตรียมไว้ลงไปคั่วให้มีกลิ่นหอมเราใช้ไฟปานกลางไม่ใช้ไฟที่ร้อนมากเกินไปหรือที่อ่อนเกินไปเมื่อเราคั่วหอมกระเทียมแล้วก็มีกลิ่นหอมเต็มที่เราก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้ลงไปคั่วนะคะหมูนี่ถ้าเป็นหมูติดมันหน่อยๆก็จะทำให้อร่อยยิ่งขึ้นถ้ามีแต่เนื้ออย่างเดียวนี่เนื้อมันจะแข็งจะไม่อร่อยนะคะเหยาะเกลือเล็กน้อยคนให้เข้ากันใส่พริกหยวกลงไปเราใส่เครื่องปรุงรสนะคะผงชูรสครึ่งช้อนชาน้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเติมน้ำลงไปเล็กน้อยนะคะชิมดูรสชาติออกยังไงมันยังเค็มนิดนึงเติมน้ำตาล1-2 ช้อนชาหลังจากนั้นก็ใส่กะหล่ำปลีที่เราหั่นไว้ลงไปคนให้เข้ากัน
เมื่อกะหล่ำปลีเริ่มสุกแล้วเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันเมื่อดูว่าทุกอย่างสุกแล้ววุ้นเส้นผักกะหล่ำแล้วก็พริกหยวกสุกเนื้อหมูสุกเราก็ตักมารับประทานได้รับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากเลยค่ะ